0 เริ่ม อ้าวเย้ เย้ เย้สวัสดีทุกคนเลยปรบมือวันนี้ฝากของแพงนะข้อนี้แพงมากเลยแล้วเนี่ยเด็กรอบสดก็เป็น Data ของแพงให้เลยนะคุณรู้ไหมคำว่าเวียนว่ายตายเกิดอ่ะจริงๆแล้วก็คือการเวียนว่ายอยู่ในอารมณ์ที่ไม่ฟินไม่ชอบแล้วก็เศร้าเสียใจกังวลหรือว่าสงสัยหรือว่าใดๆก็ตามที่เป็นอารมณ์ที่ทำให้คุณไม่มีพลังนั่นแหละนี่แหละคือเวียนว่ายตายเกิดของแท้เนาะถ้าคุณอยากไปเกิดใหม่จริงๆไปฟังได้ในคลาสเกิดใหม่อมตะนะหรือว่าเป็นคลาสเกิดใหม่ไปศาลก็ได้เนาะคุณก็คือจะไม่อยู่ในวังวนเดิมซ้ำแล้วซ้ำเล่าแปลว่าอะไรเจอเรื่องเดิมๆเจอเหตุการณ์เดิมๆผู้คนมาพูดแบบเดิมอีกแล้วชัดอะไรวะก็ได้ผ่านไม่ได้เจออีกแล้วแบบเดิมๆนะนี่แหละเขาเรียกว่าวางวนนะลูกนะก็คือการเป็นใบไทยเกิดของแท้เนาะแต่ถ้าอยากไปสวรรค์ชั้นไปศาลเนี่ยก็ต้องฝึกฝนตัวเองให้อยู่ในพื้นที่ด้านบนพื้นที่สว่างกระจ่างเพราะเวลาคุณกระจ่างเนี่ยอยู่ข้างบนได้ง่ายมากอยู่ในพื้นที่ปีสุขเบิกบานแล้วล่ะแฮปปี้ฟิน